มหาสมุทรของโลกปกคลุมพื้นที่กว่า70%ของโลกทั้งใบแต่จนถึงวันนี้มนุษย์สำรวจพื้นมหาสมุทรอย่างละเอียดไปน้อยกว่า10%น้อยกว่านั้นด้วยซ้ำ NOAA องค์กรมหาสมุทรและบรรยากาศแห่งชาติของสหรัฐอเมริการะบุว่าเราเคยเห็นพื้นทะเลลึกด้วยตาจริงๆน้อยกว่า 0.001% พูดง่ายๆคือถ้าเอาพื้นที่ที่เราสำรวจมาแผ่บนแผนที่โลกมันจะมีขนาดเล็กกว่ารัฐโรดไอแลนด์ของอเมริกาในมหาสมุทรอันมืดมิดที่เหลือทั้งหมดนั้นมีอะไรซ่อนอยู่บ้างและถ้าสิ่งที่ซ่อนอยู่นั้นเคยเป็นสัตว์ล่าเหยื่อที่น่ากลัวที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติมันยังอาจอยู่ที่นั่นหรือเปล่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Unknown Files วันนี้เราจะพูดถึงเมกาโลดอนฉลามยักษ์โบราณที่วิทยาศาสตร์บอกว่าสูญพันธุ์ไปแล้วกว่า 3.6 ล้านปีแต่ทำไมคนทั่วโลกถึงยังสงสัยอยู่จนทุกวันนี้ว่ามันอาจยังไม่ตายก่อนอื่นให้คุณลองนึกภาพฉลามขาวยักษ์ที่คุณรู้จักในหนังจอร์สยาวประมาณ6 เมตรหนัก2 ตันแค่นั้นก็น่ากลัวพอแล้วใช่ไหมครับทีนี้คูณมันด้วย3เมกาโลดอนมีความยาวเฉลี่ยที่ประมาณ10 เมตรในช่วงวัยเต็มตัวแต่ตัวใหญ่ที่สุดที่นักวิทยาศาสตร์ประมาณได้จากฟอสซิลอยู่ที่ราว 15-20 เมตรบางการศึกษาบอกว่าอาจยาวถึง24 เมตรยาวกว่ารถบัส2 คันต่อกันแต่ขนาดไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดฟันของมันต่างหากฟันเมกาโลดอนหนาและแข็งแรงผิดธรรมชาติมีรอยหยักเหมือนมีดเลื่อยแต่ละซี่ยาวได้ถึง18 เซนติเมตรใหญ่กว่าฝ่ามือผู้ใหญ่ชัดเจนและมันมีฟันในปากพร้อมกันราว276 ซี่เรียงเป็น5 แถวแต่ที่น่าตกใจกว่านั้นคือแรงกัดนักวิทยาศาสตร์คำนวณว่าเมกาโลดอนสามารถกัดด้วยแรงสูงสุดถึง 182,200 นิวตันเปรียบให้เห็นภาพฉลามขาวยักษ์กัดด้วยแรงประมาณ 18,000 นิวตันเมกาโลดอนกัดแรงกว่านั้น10 เท่ามันไม่ได้กัดแบบฉลามขาวที่โจมตีส่วนนุ่มจากข้างใต้ครับมันโจมตีตรงๆเข้าที่หน้าอกทะลุซี่โครงเพื่อทำลายหัวใจและปอดของเหยื่อโดยตรงเหยื่อของมันคือวาฬแมวน้ำและเต่าทะเลมันเป็น Apex Predator ตัวจริงไม่มีสัตว์อื่นในยุคนั้นที่กล้าสู้กับมันแบบตัวต่อตัวยกเว้นอีกตัวหนึ่งแต่เราจะกลับมาพูดถึงเรื่องนั้นเมกาโลดอนมีชีวิตอยู่ในช่วงยุคไมโอซีนถึงไพลโอซีนตั้งแต่ประมาณ23 ล้านปีที่แล้วไปจนถึงราว 3.6 ล้านปีที่แล้วมันพบได้ทุกมหาสมุทรในโลกเพราะมันชอบน้ำอุ่นตื้นๆใกล้ฝั่งที่มีอาหารชุกชุมฟันของมันถูกพบในทุกทวีปยกเว้นแอนตาร์กติกาตั้งแต่ชายหาดฟลอริดาไปจนถึงก้นทะเลแปซิฟิกแต่แล้วมันก็หายไปคำถามที่นักวิทยาศาสตร์ตอบได้คือเมื่อประมาณ 3.6 ล้านปีที่แล้วฟันของเมกาโลดอนหายออกจากบันทึกฟอสซิลอย่างสมบูรณ์ไม่มีฟันอายุหลังจากนั้นเลยคำถามคือทำไมสาเหตุแรกที่นักวิทยาศาสตร์เชื่อคืออุณหภูมิโลกเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงในช่วง 3.6 ล้านปีก่อนโลกเริ่มเข้าสู่ยุคน้ำแข็งทะเลเย็นลงน้ำแข็งขั้วโลกขยายตัวระดับน้ำทะเลลดลงแหล่งน้ำตื้นอบอุ่นที่เมกาโลดอนใช้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์และหาอาหารหดตัวลงอย่างมากเมกาโลดอนไม่ใช่สัตว์เลือดเย็นธรรมดาครับงานวิจัยล่าสุดเชื่อว่ามันอาจเป็นสัตว์กึ่งอุ่นสามารถรักษาอุณหภูมิร่างกายสูงกว่าน้ำทะเลรอบข้างได้ซึ่งหมายความว่ามันกินอาหารมากกว่าฉลามทั่วไปมากร่างกายขนาดนั้นต้องการพลังงานมหาศาลเมื่ออุณหภูมิน้ำเย็นลงอาหารก็ลดลงตามไปด้วยสาเหตุที่2คือวาฬซึ่งเป็นอาหารหลักของมันอพยพไปยังน้ำเย็นขั้วโลกพร้อมกับวิวัฒนาการกลายเป็นวาฬบาลีนขนาดใหญ่ที่เมกาโลดอนยากจะล่าได้คนเดียวและสาเหตุที่3ซึ่งน่าสนใจที่สุดคือคู่แข่งใหม่ช่วงเวลาเดียวกันกับที่เมกาโลดอนเริ่มสูญพันธุ์มีนักล่าชนิดใหม่เกิดขึ้นในมหาสมุทรวาฬเพชฌฆาตยุคแรกหรือบรรพบุรุษของออก้าพวกมันฉลาดล่าเป็นฝูงและสามารถล่าวาฬขนาดใหญ่ได้เช่นกันโดยเฉพาะลูกวาฬซึ่งเป็นอาหารสำคัญของเมกาโลดอนเมื่อแหล่งอาหารแย่งกันสภาพแวดล้อมเปลี่ยนและร่างกายขนาดยักษ์ต้องการพลังงานมากกว่าที่หาได้มันก็หายไปนั่นคือสิ่งที่วิทยาศาสตร์บอกแต่แล้วทำไมคนถึงยังสงสัยความสงสัยนี้ไม่ได้เกิดจากความโง่หรือการไม่เชื่อวิทยาศาสตร์ครับมันเกิดจากข้อเท็จจริงง่ายๆข้อหนึ่งที่แม้แต่ NOAA เองก็ยืนยัน
เราไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในทะเลลึกทะเลลึกกว่า200เมตรลงไปถือเป็น Deep Ocean ครับและกว่า90%ของมหาสมุทรโลกอยู่ในโซนนี้ทั้งหมดพูดอีกครั้งนะครับ90%ของมหาสมุทรทั้งหมดคือทะเลลึกและจากทะเลลึกนั้นเราสำรวจด้วยตาจริงๆไปได้น้อยกว่า 0.001% ในประวัติศาสตร์การสำรวจมหาสมุทรทั้งหมดมีมนุษย์เพียง3 คนที่เคยลงไปถึงจุดลึกที่สุดในโลกที่ Mariana Trench ซึ่งลึกกว่า 11,000 เมตรในขณะที่มนุษย์เดินบนดวงจันทร์12 คนแล้วนั่นคือความเป็นจริงของการสำรวจมหาสมุทรและนั่นเองคือจุดที่ตำนานเมกาโลดอนที่ยังมีชีวิตอยู่เริ่มต้นขึ้นในปี 1875 เรือสำรวจ HMS Challenger ของอังกฤษระหว่างการสำรวจทางวิทยาศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในศตวรรษที่ 19 ได้ลากอวนขึ้นมาจากความลึกกว่า 4,000 เมตรในอวนนั้นมีฟันเมกาโลดอนอยู่2 ซี่ซึ่งเมื่อนำมาวิเคราะห์ต่อมาพบว่าอายุไม่มากกว่า 11,000 ปี 11,000 ปีไม่ใช่ 3.6 ล้านปีข่าวนี้แพร่สะพัดและทำให้โลกตั้งคำถามทันทีต่อมานักวิทยาศาสตร์อธิบายว่าในบางส่วนของก้นทะเลลึกพื้นที่ที่กระแสน้ำพัดผ่านแต่ไม่แรงพอจะเคลื่อนย้ายวัตถุขนาดใหญ่ฟันฟอสซิลโบราณสามารถสะสมอยู่ร่วมกับตะกอนยุคใหม่ได้โดยไม่ถูกฝังทำให้ดูเหมือนมีอายุใหม่กว่าความเป็นจริงและในปี 2023 นักวิทยาศาสตร์บนเรือ RV Investigator ของออสเตรเลียค้นพบสิ่งที่เรียกว่าสุสานฉลามที่ความลึกกว่า 5,400 เมตรใต้ทะเลพบฟันฉลามฟอสซิลกว่า750 ซี่รวมกันอยู่ที่นั่นบางส่วนเป็นของบรรพบุรุษตรงของเมกาโลดอนสิ่งที่ค้นพบครั้งนี้ยืนยันว่าเมกาโลดอนเคยดำดิ่งลงสู่ทะเลลึกระดับนี้ด้วยแต่ก็ยืนยันว่ามันเป็นฟอสซิลไม่ใช่เมกาโลดอนที่ยังมีชีวิตอยู่คำถามนี้นักวิทยาศาสตร์ตอบตรงๆครับและคำตอบคือไม่น่าจะเป็นไปได้เหตุผลแรกเมกาโลดอนต้องการอาหารจำนวนมหาศาลสัตว์ขนาดนั้นต้องกินวาฬในปริมาณที่มากพอถ้ามันยังอยู่ในทะเลลึกระบบนิเวศทะเลลึกไม่มีห่วงโซ่อาหารที่รองรับมันได้เหตุผลที่2เมกาโลดอนชอบน้ำอุ่นตื้นใกล้ฝั่งทะเลลึกมืดสนิทเย็นและมีแรงกดดันมหาศาลมันไม่ได้วิวัฒนาการมาให้อยู่ในสภาพแบบนั้นเหตุผลที่3และสำคัญที่สุดฟันฉลามทุกตัวผลัดฟันตลอดชีวิตเมกาโลดอน1 ตัวผลัดฟันมากถึง 40,000 ซี่ตลอดชั่วชีวิตถ้ามันยังอยู่เราจะพบฟันใหม่ๆที่ไม่ใช่ฟอสซิลอย่างแน่นอนแต่ยังไม่เคยพบเลยนั่นคือหลักฐานเชิงลบที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างไรก็ตามโลกใต้ทะเลลึกยังคงพิสูจน์อยู่เสมอว่ามันซ่อนสิ่งที่เราไม่รู้จักไว้มากแค่ไหนปลาหมึกยักษ์ขนาด13 เมตรที่เคยถูกคิดว่าเป็นตำนานถูกบันทึกภาพได้ครั้งแรกในปี 2006 เท่านั้นวาฬปากขวดที่ดำน้ำได้ลึกกว่า 2,000 เมตรและอยู่ใต้น้ำได้นานกว่า 3 ชั่วโมงยังมีอีกหลายชนิดที่เราแทบไม่รู้จักและในปี 2024 ยังมีการค้นพบสายพันธุ์ทางทะเลใหม่หลายร้อยชนิดจากการสำรวจทะเลลึกเพียงไม่กี่ครั้งโลกใต้มหาสมุทรยังคงซ่อนสิ่งที่เราไม่รู้ไว้มากกว่าที่เราคิดเสมอคำถามไม่ใช่ว่าเมกาโลดอนยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าคำถามที่แท้จริงคือในมหาสมุทรที่เราสำรวจไปแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นั้นสิ่งที่เราไม่รู้อีกนั้นคืออะไรและถ้าวันหนึ่งเราสำรวจมหาสมุทรได้ครบทั้งหมดเราจะพบอะไรถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและเปิดกระดิ่งด้วยครับจะได้ไม่พลาดแฟ้มลับที่เราจะเปิดในตอนต่อไปขอบคุณที่ดูจนจบครับแล้วเจอกันที่ Unknown Files